การแสดงของคริสเตียนเบลในฐานะแบทแมนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการแสดงที่ถูกล้อเลียนมากที่สุดในยุคอินเทอร์เน็ตครับโดยภาพลักษณ์ของแบทแมนที่มาพร้อมกับเสียงแหบแปลกประหลาดและการขยับปากที่ไม่เป็นธรรมชาติครับซึ่งก่อนหน้าเนี่ยแบทแมนเวอร์ชันต่างๆมักใช้เสียงธรรมชาติหรือดัดเสียงเล็กน้อยหรือคุมโทนการพูดให้แตกต่างจากบูธเวนแต่เมื่อถึงเวอร์ชันของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเบลเนี่ยกลับมีความคิดที่ให้แบทแมนของตัวเองเนี่ยมีเอกลักษณ์มากขึ้นสมจริงและก็แตกต่างเขาจึงเลือกใช้วิธีในการทำเสียงให้แหบแห้งดุดันเหมือนเสียงที่เกิดจากการเก็บกดอารมณ์ที่โกรธไว้ตลอดเวลาวิธีนี้เนี่ยทำให้เขาต้องเกรงคอและก็ปากครับเพื่อเค้นเสียงทำให้ปากของแบทแมนเวลาพูดเนี่ยมันดูแปลกๆและก็ตลกสำหรับบางคนซึ่งผลข้างเคียงจากการทำแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้คริสเตียนเบลในเสียงหายระหว่างการถ่ายทำครับแต่ผลลัพธ์ก็ทำให้แบทแมนของเขาเนี่ยดูสมจริงจนแฟนๆนี่จดจำได้ There's a thing about being a Wayne that you're never short of a few freeloaders. Be anyone, even a man doing something as simple and reassuring as putting a coat around a young boy's shoulders. Where were the other drugs going? I never knew. I don't know. I swear to God. Swear to me. Where were the other drugs going? I never knew. Wait, what? I said, where are the other drugs